ความว่างานนี้คุณทักก็มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือสักทีแล้วสิครับ ผมว่านะครับปัญหามันอยู่ที่ว่าพี่วินก็จะไม่มีทางยอมมาสิครับ ผมคิดว่าเรานัดประชุมกันอีกครั้งตอนบ่าย2 โมงตรงสิไม่ทราบว่าจะมีการเปิดประชุมก่อนเวลากันด้วยเรามาเริ่มกันดีกว่าผมเชื่อว่าทุกคนคงจะได้เห็นการจัดอันดับธนาคารจากวารสารแบงก์ไทยเรียบร้อยหมดทุกคนแล้วใช่ไหมอันดับด้านการเติบโตการตลาดการบริหารการเงินอาจจะไม่สูงขึ้นแต่ก็ไม่ต่ำลงสำหรับแบงก์ที่เล็กที่สุดในประเทศไทยอย่างธนาคารธงชาติของเราเนี่ยแค่นี้ก็นับว่าดีมากแล้วแต่อันดับภาพพจน์รวมตกจากอันดับที่12 ปีที่แล้วมาอยู่ที่อันดับที่14 ปีนี้มันแปลว่ายังไงตอบได้ไหมคุณนิวัฒน์ก็แปลว่าไม่มีใครจะแย่ไปกว่านี้นะครับดีตอบได้ดีมากแล้วเหตุผลมันเกิดขึ้นจากอะไรคุณวิชุ ถ้าคุณบินจะถามผม ผมเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับงานประชาสัมพันธ์น้อยไปหน่อยละครับ น้อยเกินไปอย่างนั้นน่ะมีโปรเจกต์ไหนของฝ่ายประชาสัมพันธ์บ้างที่ผมไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วมีงานแถลงข่าวงานไหนบ้างที่ผมไม่ได้ลงไปกำกับเองนั่นแหละครับที่เป็นปัญหาคุณหมายความว่าไงคุณสุประเดชการให้ความสำคัญกับการให้โอกาสเนี่ยมันต่างกันนะครับคุณวินที่ผ่านมาทุกอย่างต้องผ่านคุณวินหมดถ้าคุณวินไม่เห็นชอบก็แปลว่าหมดโอกาสทำนะครับนี่คุณคิดว่าผมอยากจะลงไปล้วงลูกของฝ่ายประชาสัมพันธ์อย่างนั้นโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ที่เสนอมาเนี่ยเหมือนไม่ได้ใช้สมองคิดถ้าผมไม่ช่วยกลั่นกรองเนี่ยป่านนี้ภาพพจน์ของธนาคารเราอาจจะต่ำไปกว่านี้ก็ได้พี่วินครับผมว่าธนาคารของเราไม่มีทางตกต่ำไปกว่านี้แล้วนะครับขอบคุณมากนะคุณทักษณัยที่อุตส่าห์เสนอความคิดอันแสนจะเฉียบคมเขียนหวยใช่ไหมบ้าเหรอฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอาหารพวกนี้อะไรดีอ่ะอ๋อโถขอสักหน่อย อ๋อนึกออกแล้ว ฉันซื้อเนื้อแกะมาย่างกับโรสแมรี่ดีกว่าเอ๊ะคุณแต่แกไม่ได้มาที่นี่ตั้งนานแล้วนี่คะใช่อ้าวคุณโรสแมรี่ บ้าเหรอฉันหมายถึงเครื่องเทศต่างหากไม่ได้หมายถึงคน อ้าวแหวไม่รู้นี่แต่ก็ดีใจหายหมดเลยแค่คุณโรสจะกลับมาหาคุณวินซะอีกอะค่ะศุกร์นี้จะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์เรื่องนี้พวกคุณจะให้ผมทำยังไงจะให้เขาไปสัมภาษณ์ฝ่ายประชาสัมพันธ์แทนอย่างนั้นเหรอผมเห็นควรว่าคุณวินน่าจะให้สัมภาษณ์ตามที่เขาขอมาไปก่อนนะครับพี่วินครับผมว่าการพบปะของเรานี่นะครับมันน่าจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับพี่ดีไหมครับใครขอความเห็นคุณไม่ทราบคุณวินครับคือผมว่าคุณทักษณัยก็เป็นทีมงานของเราคนหนึ่งนะครับผมว่าแกน่าจะมีสิทธิ์พูดได้เหมือนกันนะครับได้อย่างนั้นก็เชิญคือในความคิดเห็นของผมนะครับพี่ธนาคารธงชาติเป็นธนาคารที่เล็กก็จริงแต่ผมว่าการบริหารการจัดการของเรานี่มีประสิทธิภาพไม่แพ้ธนาคารใหญ่ๆนะครับพี่เข้าเรื่องเลยได้ไหม
คือผมกำลังจะบอกว่านะครับ คือข้างในของเรานี่ทันสมัยทุกอย่างนะครับ แต่ว่าภาพพจน์ของเราที่ออกไปสู่สาธารณชนเนี่ยแล้วก็คอนเซอร์เวทีฟต่างๆเนี่ยมันดูขรึมเครียดแล้วก็จริงจังผมว่ามันเหมือนเข้าไปอยู่ในแดนสนธยานะครับ ซึ่งผมคิดว่าทั้งหมดนี่ไม่ใช่บุคลิกของธนาคารธงชาติเลยนะครับพี่แต่เป็นบุคลิกของกรรมการผู้จัดการเพียงคนเดียว หูยแดงหมดแล้วคันเนี่ยคันปากเหรอคะเกาขนาดเนี้ยเหรอเดี๋ยวไปเอายาให้นะ โอ้ยเปล่าจ้ะฉันเพียงแค่อยากจะรู้ว่าจะใช้อะไรแทนโรสแมรี่ดี ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นชื่อที่คุณวินเขาเคยรู้จัก แต่ไม่รู้ว่าจะรู้จักระดับไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยุ่งด้วยดีหรือเปล่าเนาะ โอ้โหพระโขนงค่ะอ๋อไปถึงพระโขนงแล้วค่ะ ก็ถามเจี๊ยบตรงๆก็ได้ว่า คุณโรสแมรี่นี่เป็นใครรู้จักยังไงกับคุณวินแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ว่าเหรอ แล้วฉันจะไปยุ่งกับเขาทำไม เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเลยสักหน่อย อ๋อเหรอคะว้าเสียดายจังเลยเนาะเจี๊ยบกล่าวว่าจะเล่าให้คุณฟังสักหน่อยว่าคุณโรสแมรี่เป็นใครยังไงแบบไหนกับคุณวิน แต่ไม่เกี่ยวกับคุณเนาะคุณไม่อยากรู้ซะหน่อยใช่ไหมเจี๊ยบเล่าก็คงไม่ดีเนาะงั้นไม่เล่าดีกว่าเนาะว้าอยากเล่าเรื่องมันสนุกมากเลยเข้มข้นอ่ะ ถ้าเกิดพี่วินจะเปิดโอกาสให้ทางทีมงานเข้ามาแก้ไขภาพพจน์ของธนาคารจริงๆนะครับ ผมขอเสนอให้มีการคิดคอนเซปต์การให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ใหม่ ให้เปลี่ยนจากการเชิญมาเป็นการพบปะสังสรรค์แทนนะครับ ทำไมต้องทำอะไรวุ่นวายขนาดนั้นด้วย ก็เพราะว่าเราไม่อยากให้การสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่มีกรรมการผู้จัดการยืนเก๊กหน้าถ่ายรูปเหมือนครั้งผ่านๆมาดีครับ คุณทักษะไหนคุณกลับไปนั่งที่ของคุณดีกว่านะ ผมว่าความคิดแย่ๆของคุณแบบนี้ไม่มีใครก็ยอมรับหรอก แต่ผมเห็นด้วยนะครับ ครับผมก็เห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยอีกคน ครับ ผมคนด้วย คุณพาพิษครับ คุณพาพิษครับ ผมทำสำเร็จแล้วครับผมสำเร็จแล้วทำสำเร็จแล้วครับดีใจกับผมครับโอ้ ฉันจะดีใจมากเลยค่ะ ถ้าคุณปล่อยฉันปล่อยค่ะ นะโอ้โหโทษครับโทษคือผมดีใจจนลืมตัวครับ คือดีใจที่ว่าจะไม่ได้มีงานทำเป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับ เป็นชิ้นเป็นอัน ครับ แล้วที่ผ่านมาล่ะคะ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยครับช่างหัวมันเลยครับผมว่าเรามาพูดถึงวันศุกร์นี้ดีกว่านะครับคือวันศุกร์นี้จะมีนักข่าวสำคัญมาทั้ง3-4 คนครับมาสัมภาษณ์พี่วินนะครับผมอยากทำให้นักข่าวเขาประทับใจนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้ผมจะกลับไปนอนคิดรูปแบบแล้วกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาถามคุณพี่เกี่ยวกับเรื่องอาหารได้ไหมครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ก็ขอบคุณนะครับ คุณพาพิษคะคุณวินเชิญที่ห้องค่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ คุณลลิตาคะ ขอถามอะไรนิดนึงนะคะ คือว่าเมื่อกลางวันเนี่ยคุณวินเขามีนัดกระทันหันหรือเปล่าคะ ไม่มีนะคะ มีตอนบ่าย คุณวินดึกยังไงก็ไม่ทราบค่ะ สั่งดิฉันเลื่อนนัดเป็นตอนเที่ยงนะคะ คงอยากจะทานข้าวกับเพื่อนเก่ามั้งนะคะ เชิญนั่งสิวันศุกร์นี้เราจะเชิญนักข่าวมา 4-5 คน ผมอยากจะให้คุณทำอาหารเมนูพิเศษสำหรับพวกเขา ผมอยากจะให้คุณทำอาหารจีนฮ่องเต้สัก 4-5 อย่าง ฉันนึกว่างานนี้อยู่ภายใต้การดูแลของทักดนัยซะอีกอะ ไม่ว่างานนี้หรือว่างานไหน ทักดนัยอยู่ภายใต้การดูแลของผมทั้งนั้น ถ้างั้นคุณจะมอบหมายงานให้คุณทักทำทำไมคะไม่ทำเองซะเลย คุณนึกเหรอว่าผมไม่อยากทำอย่างนั้น คุณทักบอกว่าจะมาปรึกษาฉันเรื่องอาหารวันพรุ่งนี้
คุณจะให้ฉันพูดกับเขาว่ายังไงคะ คุณก็บอกไปซิว่าคุณอยากทำอาหารจีนฮ่องเต้ แต่ฉันไม่ได้อยากที่จะ ผมไม่ได้ถามว่าคุณอยากทำหรือไม่อยากทำผมเรียกคุณมารับคำสั่ง และจะขอบคุณมาก ถ้าคุณยอมปฏิบัติตาม โดยไม่มีข้อโต้แย้ง นี่พอแล้วแก ลูกก็ไปทำอะไรให้แกนักหนาฮะ มาถึงก็หวดเอาโกรธใครมากันแหละ นี่ยังน้อยไปนะ ถ้าฉันมีปืนเนี่ยฉันจะยิงให้มันตายไปเลย เวอร์เสียงดังโวยวาย เกิดลูกค้าฉันไม่ได้ยินเข้าแล้วเสียภาพพจน์หมด ไหนลูกค้าแก วันนี้ไม่ใช่ แต่อนาคตก็ไม่แน่ นี่ธัญญา ฉันว่าแกเลิกหาลูกค้าวิธีนี้เถอะนะ มันไม่ได้ผลหรอกเชื่อฉันเถอะ ได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยฉันก็เจอคุณวินที่นี่แล้วกันอย่าอย่างแกเดินในตลาดสดทั้งวันคงได้เจอคนดีๆหรอก ในหน้าเนี่ยนะคนดี คุ้มดีคุ้มร้ายนี่สิไม่ว่า จู้จี้ขี้บ่นก็ที่สุด ไม่รู้ลูกค้ายอมทนอยู่กับเขาได้ยังไงนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเฮ้ยนึกแล้วก็โมโห ฉันไม่เข้าใจคุณทักด้านในเหมือนกันนะว่าทำไมถึงยอมทนให้เขาลวงลูกอยู่ได้ น่าจะลาออกไปให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ลาออกไปก็ไม่หวังอดตายสิ หน้าตายอีตานั่นนะนี่รู้ทำงานเป็นหรือเปล่า เหยียบพี่ไก่ไม่รู้จะฝ่อหรือเปล่าเลยเฮ้ยนึกไปแล้วนะ ฉันก็เห็นใจคุณวินเหมือนกันนะแก ถ้าเป็นฉันเนี่ย ฉันก็คงไม่ไว้ใจให้น้องชายดูแลกิจการสำคัญหรอกขืนไว้ใจเนี่ย มีหวังผ่านเงินแบงก์หมดไม่รู้ตัว ธัญญา นี่นับวันแกจะมองโลกในแง่ร้ายเขาทุกทีแล้วนะ พูดจาก็กระด้าง ใจดำคล้ายๆกับอิตาวีนั่นทุกวันเลยนะแกนี่ เฮ้ย แกพูดให้ฉันดีใจหรือเปล่าเนี่ย นี่แววแห่งความสำเร็จของฉันเปล่งประกายขนาดนี้เหรอ โอ้ย ฉันกลับแล้วนะธัญญา อ้าวไม่เข้าบริษัทก่อนเหรอ ไม่ล่ะ ฉันต้องกลับไปคิดเมนูห้องเต้ถวายองค์ชายใหญ่ คือทำสุ่ม4สุ่ม5นะ จะทรงขัดพระไทยอารวาสจนแก้วหูแตกพอดี แล้วก็ยังต้องกลับไปคิดอีกว่าจะพูดยังไงให้องค์ชายร้องไม่กันแสงร้องไห้ ไปแล้วนะ นี่เราส่งมันไปทำงานธนาคารหรือโรงพยาบาลบ้าวะเนี่ย จ้าเอ๋ผีที่ไหนกันจ้าคุณธัญญาแหม่พี่น่ะใส่พระเครื่องออกองค์เบ้อเบ้อเนี่ยไม่เห็นเหรอ คุณกระวาน เก็บกดความรู้สึกอยู่ละสิใช่ไหมธัญญา พี่อะรู้นะธัญญาดีใจจนอยากจะกระโดดกอดพี่ให้สมรักเลยใช่ไหม แต่เก็บความรู้สึกไว้สักมิดชิดเชียวทำหน้าเฉย กลัวพี่จะรู้จะมาว่าแคร์พี่ แหมคุณกระวานนี่รู้สึกแต่ธัญญาไม่ค่อยรู้ตัวเลยนะคะเนี่ย ก็เนี่ยแหละนะข้อเสียของพี่ ชอบเอาใจเขามาใส่ใจเราอุ้ยเอาความเดือดร้อนคนอื่นมาใส่ที่ตัวเราหมดเลย กลัวคนอื่นจะเดือดร้อน เนี่ยพอก็ยังชั่วนะ ก็กระเพกมาเลย โอ้ นี่ไม่ใช่พี่นะหลงตัวเองนะ พี่อะรู้ตัวคนน่ะเขาติดฝีมือกับข้าวพี่สงอมแงมเลยป่านเนี้ยคนที่ธนาคารนะอุ้ยคงบุ่นกันย่ำแย่แล้วล่ะเนี่ย ที่ช้อนทองอ่ะ ส่งแม่ครัวไม่เป็นซุปรักไปแทนพี่ นี่แล้วนะทำไงได้ล่ะ
คนเคยชินกับรสหนึ่งรสมือชั้นหนึ่งต้องไปกินแบบรสสวะก็ต้องบ่นเป็นธรรมดาล่ะธัญญา เรื่องธัญญาก็ไม่ค่อยทราบนะคะ แต่ตั้งแต่คุณกระวานลาไปเนี่ย ลูกค้าก็ไม่เคยโทรมาคอมเพลนเลยนะคะ โอ้ยธัญญาลูกค้าเขาก็คงจะเก็บกดความรู้สึกคงจะอดทนละสินะโอ้ยพี่ยิ่งฟังแล้วพี่ก็ยิ่งมีความรู้สึกสำนึกผิดซะเหลือเกินธัญญาปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ ปล่อยไม่ได้แล้วนะ แล้วคุณกระวานจะให้ธัญญาทำยังไงล่ะคะเพราะคุณกระวานป่วยนี่นา พี่ว่าธัญญาน่าจะรู้ตัวนะ ว่าทำยังไงอ่ะพี่ถึงจะได้หายป่วยเร็วๆ จริงสิคะงั้นธัญญาจะเก็บกลับไปคิดที่บ้านนะคะพอดีช่วงนี้งานธัญญาไม่ค่อยยุ่งอะค่ะบัญชีรายรับรายจ่ายก็ลงตัวกว่าแต่ก่อนเยอะเลยคงมีเวลาให้คิดนะคะขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปห้องน้ำก่อนถ้าคุณกระวานจะรีบกลับก็ตามสบายนะคะ รีบกลับก็ตามสบายฟังดูเหมือนไล่เลยนะคะ ฉันรู้ฉันฟังออกแม่เนี่ยฉันจะเอาใหญ่แล้วนะ เห็นแล้วอ่อนข้อให้หน่อยอ่ะทำเป็นยะโสโอหัง นั่นน่ะสิคะไม่รู้นิสัยเลวๆเนี่ยมาจากไหน ให้มันรู้ซะบ้างทีใครก็ทีใครสิอุ้ยคุณกระวานยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ ก็กำลังจะกลับอยู่เดี๋ยวนี้แหละฮะ โอ้ยถ้าทางคุณกระวานเนี่ยเหมือนโกรธใครเลยนะคะ แต่หวังว่าคงไม่ได้โกรธธัญญานะคะ ฉันไม่ได้โกรธคุณหรอกคุณนัญญา แต่ฉันน่ะโกรธอีนางแสนรู้มัน แม้อุตส่าห์ช่วยตั้งตัวติดอย่ามาแหวงกัดเอา ไม่มีหรอกที่จะสำนึกบุญคุณ อุ้ยตายแสนรู้ เธอนี่แย่มากเลยนะ คุณกระวานเนี่ยเขามีบุญคุณกับเธอมากรู้ไหม ฉันว่านะว่างๆฉันน่าจะจุดธูปขอขมาท่านแล้วก็ซื้อดอกไม้จันทร์เนี่ยไปขอขมาท่านซะหน่อยนะ คุณธัญญาค่ะคราวนี้ไม่ง้อคุณกวานเหรอคะ ขี้เกียจง้อมาเยอะแล้วไม่ฝ่ายถูกง้อบ้างอะสนุกดี นางแสนรู้ วันนี้ท่าทางฝนจะตกนะครับคุณวิน ทำไม อ้าว ก็คุณทักมาแต่เช้าแล้วครับ คือว่าโดยที่ครั้งที่ผ่านๆมานะครับพี่วินเขาไม่นัดนักข่าวมาในเวลาทำงานนะครับ เลี้ยงน้ำชาแล้วก็สัมภาษณ์กันในห้องอาหารเลย ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมอยากจะให้บรรยากาศมาดูรีแลกซ์หน่อยนะครับ เอาความรู้สึกเหมือนกับว่าแขกมาเยี่ยมชมบ้านของเราอะครับ ผมมาช่วยพี่วินรับแขกจากทางด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็พาไปหาพี่วินที่ห้อง หลังจากนั้นก็ให้พี่วินพาเดินชมส่วนต่างๆ ของธนาคารเรานะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างศูนย์วิจัยนะฮะ แล้วก็ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ระหว่างที่เราพาชมส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ จนมาจบส่วนที่สูงสุดของธนาคารเรานะครับอย่ารู้นะครับว่าที่ไหนครับบนดาดฟ้าเราเองครับเราเรียกกันว่าสวนพฤกษชาติครับ ที่นี่มีด่านฟ้าด้วยเหรอคะ นี่ครับ อยากไปดูไหมครับงั้นรีบไปครับเป็นไงครับ สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าทำไมไม่เห็นใครพูดถึงที่นี่ให้ฉันฟังเลยล่ะคะ ส่วนนี้นะครับคุณลุงผมเขาสร้างมาไว้สำหรับว่าให้ผู้บริหารที่นี่ขึ้นมาพักผ่อนนะครับ แต่ว่าผู้บริหารนี่ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงกัน
แล้วก็ตรงลานตรงด้านนู้นนะครับ ตอนเย็นๆนี่จะร่มมากเลยนะครับ แล้วก็ลมนี่จะพัดเบาๆ โอ้เย็นนะครับ ข้างบนนี้เย็นมาก นะคะ เราจะเปิดไฟเบาๆนะครับ สลัวๆ แล้วก็มีดนตรีเป็นเพลงสมัยใหม่ๆ ส่วนอาหารเนี่ยก็แล้วแต่คุณพาพิษนะครับ แต่ฉันเหรอคะ ครับแต่ผมขอเสนอนะ ผมขอเสนอว่าให้เป็นอาหารที่ทานง่ายๆ แล้วก็สนุกๆ เพราะว่าผู้บริหารที่นี่จะได้ขึ้นมาร่วมจอยด้วยไงครับ ก็ทำเหมือนกับงานสังสรรค์ที่เราทำประจำกันทุกวันศุกร์นะฮะ เอาแบบบางคนที่ขึ้นมาใส่ชุดวอร์มนะครับ ขึ้นมาจ็อกกิ้งทำไปจ็อกกิ้งทำไปก็ได้นะครับ ดีไหมครับ ไอ้ดีมันก็ดีนะคะ แต่บังเอิญว่าฉัน บังเอิญว่าอะไรครับ ว่าฉันเตรียมอาหารจีนฮ่องเต้ไว้แล้วอะค่ะ ไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศเท่าไหร่เลย เป็นความคิดพี่วินใช่ไหมครับ รู้ได้ไงคะ รู้สิครับเจ้าพี่วินเลี้ยงอาหารนักข่าวด้วยอาหารฮ่องเต้ทุกทีเลยทำไมอ่ะทำไมพี่วินจะไม่ยอมปล่อยผมทำอะไรเองสักครั้งหนึ่งเลยอะครับทำไมอ่ะครับ คุณพาพิษรู้ไหมฮะตั้งแต่ผมเรียนจบจากออสเตรเลียแล้วกลับมาทำงานกับพี่วินนะผมไม่ได้ทำงานเลยเป็นชิ้นเป็นอันกับเขาสักทีอ่ะนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ครั้งแรกในรอบ5 ปีของผมเลยนะฮะแต่พี่ก็ยังให้บงการผมทุกอย่างเหมือนเดิม ทั้งที่รับปากผมในที่ประชุมเขาจะให้ผมทำผมขอโทษนะครับถ้าอย่างนั้นก็ทำเหมือนเดิมแล้วกันครับ เลี้ยงกันในห้องอาหาร แล้วก็สั่งอาหารห้องเต้มาสัก4 หรือ 5 อย่าง เลี้ยงเสร็จแล้วก็กลับ คุณกล้าพอไหมคะคุณทัก ฉันถามว่าคุณกล้าพอที่จะยืนยันความคิดของตัวเองไหมคะ ถ้าคุณกล้าพอ เราไปหาในวินกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องมาได้ คุณคะคุณคะ คุณคะคุณคะ ครับตกลงครับดีนะครับ มีอะไร คือเรื่องงานเลี้ยงวันศุกร์อะค่ะ เราตกลงกันว่า เรานี่ใคร ก็ฉันกับคุณทักด้านในไงคะ พูดมาเกี่ยวไหนด้วย ก็ฉันเป็นแม่ครัว คุณทักด้านในเขามาขอคำปรึกษา ฉันก็ต้องให้ความเห็นสิคะ ตกลงเนี่ยเราจะจัดเลี้ยงกันบนด่านฟ้านะคะ แล้วก็จะไม่เลี้ยงอาหารฮ่องเต้แล้ว จะใช้เป็นเลี้ยงฟองดูแทนค่ะ เดี๋ยวนี้นี่ก้าวหน้านะทักษณัยถึงขั้นให้แม่ครัวมาพูดแทนแล้วเหรอ ก็พี่วินนะครับ ก็รับปากผมในที่ประชุมแล้ว พี่ว่าจะให้โอกาสผมทำอ่ะ แต่รับหลังพี่ก็ล้วงลูกเหมือนเดิม อย่างนี้เขาเรียกว่าก้าวหน้าหรือเปล่าวะครับพี่ ฉันไม่เห็นด้วยกับความคิดของแกไอการจัดงานแบบนั้นมันเป็นการทำลายภาพพจน์ของเรา ที่นี่เป็นสถาบันการเงินนะทักษณัยท่านไม่อยากให้ภาพออกไปว่า เรามัวแต่เฮฮาปาร์ตี้วิ่งเล่นกันอยู่บนดาดฟ้า แล้วต่อไปใครจะเชื่อถือเรา ผมว่านักข่าวนะเขาเชื่อพี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าผมอยากให้เขาเห็นในอีกแง่มุมหนึ่งก็เท่านั้นเองอ่ะพี่ ว่าเราเนี่ยทำงานกันอย่างมีความสุข มีทีมเวิร์กที่มันแข็งแกร่ง แล้วก็ไปด้วยกันได้ดีขนาดไหนอ่ะพี่ เพราะว่าพี่ก็คุมเนื้อหาทั้งหมดอยู่แล้วอ่ะ เพียงแต่รูปแบบมอบให้ผมทำแล้วผมก็ว่านักข่าวคงไม่ลดอันดับเราไปที่15นะครับพี่เพราะว่าเราไปเลี้ยงฟองดูบนดาดฟ้า คุณสองคนตกลงกันให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเพจบอกฉัน เดี๋ยวฉันขอไปทำอาหารก่อน เดี๋ยวก่อน ได้ ถ้าแกอยากจะพิสูจน์ ฉันจะให้โอกาสแก แต่แกจำไว้นะทักษณัยถ้าหนังสือพิมพ์กลับไปเขียนข่าวเกี่ยวกับธนาคารธงชาติของเราในแง่ลบสักนิดเดียวแล้วก็ แกจะไม่มีวันได้รับโอกาสจากฉันอีก ใจเย็น
ขอบคุณครับพี่ แสนรู้ ค่ะ แกว่าฉันควรจะเอายังไงดีเนี่ย นั่นน่ะสิคะ จะเอายังไงดีคะ จะเลือกที่จะนั่งหรือจะเลือกที่จะยืนคะ นั่งก็ได้ นั่ง ว้ายโง่ไปได้นะกวานกวาน อุ้ยคุณกวานขานี่มันถ้วยที่ได้รับรางวัลคุณเอามาใส่ไว้ในตู้อย่างนี้เหรอคะ แกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะนางแสนรู้อยู่ไหนนะอยู่ไหน พวกดาราภาพยนตร์อ่ะที่ก็ได้รางวัลตุ๊กตาทองเขาเก็บในตู้กับข้าวเท่านั้นอ่ะใครเอาถ้วยรางวัลไปโชว์หลาอยู่ในตกอับสิ คุณกวานเลยเอามาใส่ไว้ในนี้ ไหนนะฉันหาไม่เจออีกแล้ว แต่ลูกก็ยังเห็นคุณกวานตกอับตก ใครตก นะ อับหยุดเดี๋ยวนี้นะเจอแล้วอยู่นี่ยายธัญญานั่นแหละ คนที่ต้องตกอับไม่ใช่ฉัน อย่าลืมสอบสัมภาษณ์ฟ้องดูนะครับ ตาม ขับรถเร็วจริงๆเลยแต่บ้านเนี่ยหายไปไหนแล้วหรือจะพากันไปที่บ้าน ตายละนี่มันพาผู้ชายมาถึงบ้านจริงด้วย เอาใหญ่แหละ ใจเย็นๆสิครับคุณพาพิษครับ นี่ของใหม่ๆนะครับก็จะลื่นอยู่อย่างนี้นะครับเอามาอยู่ของตัวเองนะครับอันนั้น1 2 3โอ้ยหลุดอีกแล้วอะครับ โถเอ้ยทำเป็นคุย ที่แท้ก็มือใหม่หัดขับพอๆกันแหละ อ่ะ เอาใหม่ค่ะ แล้วตกลงนี่เราจะจุ่มก่อนหรือว่าจะเสียบก่อนดีอะครับ เสียบก่อนสิคะแล้วค่อยจุ่ม มีที่ไหนจุ่มแล้วค่อยเสียบเอาอีกแล้วพลาดอีกแล้ว โอ้ขอโทษครับขอโทษมากๆเลยครับมันใจร้อนไปหน่อยครับ ก็คุณอยากให้เสร็จเร็วๆนี่ครับ ปัดสีอัปยศที่สุดเลยหลายอย่างอาย ทนไม่ไหวแล้วเว้ยพาพิษนี่แกอยู่สิ่งที่แกกำลังทำอยู่อย่างนี้เลยนะ หยุดทำไมอ่ะ พวกเรากำลังสนุกกันอยู่พอดีเลย แกมาก็ดีแล้วมาช่วยกันทำ3 คนเลยเร็ว มาเร็ว นี่ฉันไม่อุบาทขนาดแกหรอกนะ นี่ฉันให้เวลา5 นาทีนะ ใส่ไม่พลาดอย่างนี้เลยทั้งคู่เลย ก็ฉันก็ใส่อยู่นี่ไง อ่ะแล้วนี่นั่นล่ะ
กางเกงในผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ลืมตาขึ้นมานะครับอ่ะมาผมจะถอดเดี๋ยวนี้หรอมามาถอดเลยดีกว่า อะไรโดนใจให้แกคิดว่าเราสองคนกำลังแก้ผ้าทำฟองดูกันอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ยทำไมเสียบไม่ติดเสียบหลุดวะเนี่ยเอ้าคุณธัญญาครับขอโทษนะครับพอดีผมเป็นมือใหม่หัดเสียบนะครับฟองดูนะครับ ฉันจะไปตัดสรู้ได้ไงล่ะพวกคุณกำลังทำฟองดูอยู่ อ้าวแล้วคุณคิดว่าผมสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอครับ ฉันกับคุณทักอ่ะจะจัดเลี้ยงนักข่าวก็เลยคิดว่าจะทำฟองดูเลี้ยงพวกเขาดูอ่ะก็เลยลองมาทำดูพอแกเข้ามานะฉันตกใจแทบตายเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว แกไปนั่งนู่น ตรงนี้ฉันนั่งเอง เชิญครับ สุกร์เนี้ยนะฉันน่ะจะต้องทำฟองดูขอบคุณค่ะ2 ที่สำหรับคน8 คนฉันว่าฉันกับเจี๊ยบคงทำไม่ไหวอะแกช่วยฉันทำหน่อยสินะ อย่าไปรบกวนเขาเลยครับ คุณธัญญานะครับ วันศุกร์ด้วยใช่ไหมครับ วันศุกร์ท่าทางคงจะไม่ว่างอะครับ เพราะว่าธุระส่วนตัวแกคงจะเยอะนะครับใช่ไหมครับ ไม่มีค่ะ ถึงมีก็คงเลิกได้นะคะ เว้นแต่ว่าคุณทักกันไนเนี่ยไม่อยากให้ฉันไปเพราะกลัวฉันจะไปกันท่า น้ำมันเดือดแล้วค่ะ เรามาจุ่มกันเลยดีกว่า กินกันเลยเอวอันนี้ว่ามันไม่ติดนี่ยังไงครับ ติดแล้วครับ เห็นไหมครับแม่ติดไม่ติดไม่รู้ ออกมานะจริงๆเลยเข้าไปได้ฝุ่น ฮัลโหล ฮัลโหลกลับมาแล้วเหรอคะ จ้ะยายหยีน่ะแม่ทำอะไรอยู่จ๊ะน่ะฮะ นี่เช็ดฝุ่นสิคะพ่อแหมจริงๆเลยมันเข้าไปอยู่ในนี้ได้ยัง พ่ ไง อดูซิว่าไอ้บ้านเราเนี่ยฝุ่นเนี่ยมันมีไหมหน้าตาเป็นไงดูหน่อยสิ นี่พ่อดูสิปลายคอตตอนบัดนี่เห็นไหมดำปิดปีเลย เนี่ยขนาดเช็ดไปเมื่อวานนี่เองนะ ลายดำมาก ตายสีเสียนน่าเกลียดน่ากลัวมาก ใช่ มันน่ากลัวจริง ๆเลย ที่จริงแล้วเดี๋ยวเราเอาแอลกอฮอล์ชุบสำลีแล้วก็เช็ดอีกสักครั้งหนึ่งเป็นการฆ่าเชื้อโรคก็จะดีเหมือนกันนะคะพ่อนะ เพราะว่าแม่ใช้เอาตัวเองเนี่ยนะไปเดินวนรอบไอ้พวกฝุ่นละออง สัก2 รอบ มันตายยกบ้านเลยดีไหม งอนละสิงอนละสิโอ้อย่างอนสิจ้าอย่างอนโอ้มานี่มานี่โอ้ขอโทษมานี่มาแมวไม่กด ไม่ต้องเลยมาว่าฉันเว่าใช่ไหมล่ะ พอกันเลยทั้งพ่อทั้งลูก เอาเลย งั้นงานบ้านไม่ต้องทำกันแล้ว ให้ฝุ่นมันเต็มบ้านนอนจมกองฝุ่นกันไปเลย ไม่เอานะนี่มานี่ฟังนะเขาพูดเล่นคือพ่ออยากจะบอกนะว่านะต่อให้บ้านเรามีฝุ่นบ้างก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะอบอุ่นดีออกนะไม่งั้นชีวิตของพ่อเนี่ยเหมือนกับอยู่โรงแรมชั้น 1ไงบอกไม่ถูกเลยแหละนะ คุณคะดิฉันเนี่ยนะคะจะต้องแบรับเงินจากคุณทุกๆเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่ดิฉันรับผิดชอบอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ อาจจะไม่ใหญ่เท่ากับผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมของบริษัท World Oil แห่งคูเวตหรืออย่างยายพาพิษเป็นผู้จัดการฝ่ายการเงิน แต่ดิฉันก็เป็นผู้ที่ดูแลบ้านหลังนี้ดิฉันก็ต้องรับผิดชอบอย่างสูงสุดละค่ะ งอนมาหอมหน่อยหอมแก้งอนหน่อยมาขอหอมแก้งอนหน่อยขอ ไปกระเป๋ารับแล้ว แม่ฟังดีๆนะ แม่น่ะไม่ใช่แม่บ้านธรรมดานะจ๊ะพ่อกับยายหนูเนี่ยคิดอยู่เสมอว่า แม่เนี่ยคือประธานบริหารบ้านผู้ทรงอำนาจแต่เพียงผู้เดียวนะแม่นะ แม่สำคัญมากนะจ๊ะมาขอหอมทีนึงมาโอ้โห
มอบตำแหน่งหนึ่ง ให้เป็นวิศวกรประจำครัวด้วย ดูทำก็สินี่พ่อไม่เคยเห็นนะใครจะมีลีลาการปลอกหอมได้พิสดารน่ากลัวขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนะบอกไปนะอย่าให้แก๊สรั่วนะอย่าให้แก๊สรั่วหัวไหม้ มันเป็นแค่กันนิก คุณขาตกลงว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องทำน้ำจิ้มกี่อย่างคะ ซอสพริกเม็กซิกัน ซอสจีน ซอสหัวหอม 3 อย่างใช่ไหมพาริส อ้าว คุณพาพี่จะจุดอะไรอะคะมาเดี๋ยวจะไปจุดให้ นี่ ไม่ขี่ด่าเขาองค์ไว้ดูดไอระเหยจากหัวหอมจ้าเจี๊ยบ สูตรเคล็ดลับของคุณนายประภาแหละ อ๋อ เอ๊ะ คุณนายประพานี่ใครอะคะ อ๋อ ก็อาจารย์ฝ่ายปกครองของพาริสเขานะ น่ารักขึ้นโจมเลยครับ โอ้ยคุณมาพิษครับขึ้นมาขโมยผมหน่อยนะครับ คือผมไม่รู้จะจัดโต๊ะฟองดูยังไงอะครับ อุ้ยฉันไปด้วยสิ จะไปทำไมลุงไม่ไปอยู่เนี่ย ที่คน มาทำไม อ้าวไปหมดแล้ว คุณพาพิษว่าหม้อฟองดูได้2 ชุดจะพอเหรอ มีทั้งหมดกี่คนคะ ประมาณ16 คนนะครับ 16 คน 3 ชุดกำลังโอเคนะคะ คุณทักษณัยแต่ถ้ามากกว่านั้นนะต้องเพิ่มอีก1 ชุดค่ะไม่อย่างนั้นแขกจะรอนาน เดี๋ยวเอาที่รองกันไหม้หม้อฟองดูเนี่ยนะคะ วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดมือก็วางไว้แถวนี้ ก็เนื้อสัตว์ตรงนี้ขนมปังสลัดส่วนเครื่องดื่มเนี่ยเอาไว้ตรงนู้นนะคะ แล้วก็เวลาที่แขกมาต้องระวังด้วยนะคะ อย่าให้น้ำมันมันเดือดมากเกินไปค่ะ ผมนี่โชคดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้คุณพาพิษมาช่วยงาน ธนาคารทองชาติต่างหากนะคะที่โชคดี ทำไมไม่กลับขึ้นมาอยู่ในครัวครับลงมาทำไม โอเค see you next week โอเค bye กับธนาคารเลยนะครับคุณวิน เดี๋ยวเพิ่งดีกว่ายังพอจะมีเวลาเหลือ ฉันว่าฉันจะแวะไปทำธุระก่อน ความสามารถของแมวมองที่มากขึ้น ก็คือคุณสามารถสั่งแมวมองให้ตามดูนักเตะได้ทุกรายบุคคลเลย ให้ตามดูทุกแมตช์เบาๆค่ะคุณพยาบาลแกเพิ่งจะหลับไปนะคะ อาการแกดีขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันอาทิตย์คุณหมอให้กลับบ้านได้ก็ดีสิคะดิฉันจะได้กลับไปทำงานวันจันทร์สักที ติดค่ะ ไม่ได้ฟังเสียงเจ้านายแวดๆแล้วมันถ่ายไม่ค่อยจะออก คุณวิน ที่ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ว่าเสียงของผมเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาระบาย คุณวินคะดิฉันก็พูดไปอย่างนั้นเองนะคะ ความจริงมันมีอยู่นิดเดียวเอง แล้วตวิทย์เนี่ยอาการดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ ต้องขอบคุณคุณวินอีกครั้งนะคะ ที่อุตส่าห์มาเยี่ยม ไม่ต้องหรอกคุณปริศนา ถ้าคุณจะขอบคุณผมเนี่ย
ผมขอเปลี่ยนเป็นให้คุณช่วยทำอะไรให้ผมสักอย่างจะดีกว่า ไม่ใช่ว่าดิฉันไม่อยากช่วยนะคะคุณวิน แต่ดิฉันเห็นว่างานเลี้ยงก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย คุณทักดนัยน่าจะทำได้ค่ะ แต่ผมไม่ไว้ใจทักดนัยนะ คุณพาพี่ก็อยู่ช่วยอีกคนนึงนี่คะ ไม่รู้ว่าช่วยทำให้พังหรือเปล่า คุณปริศนาคุณไปอยู่ดีแล้ว ผมจะได้สบายใจ ตกลงนักข่าวจะมากี่โมงคะคุณวิน 5 โมง คอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะมาถึงที่นี่ตอน4 โมงเย็น จะเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ธุรกิจ 3 แล้วก็นิตยสารอีก 1 ค่ะ แล้วกี่โมงแล้วครับ บ่าย3 โมงครึ่งแล้วค่ะ บ่าย3 โมงครึ่งแล้วทำไมป่านนี้พี่วินยังมาไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวนะคะคุณวินคุยงานเสร็จตั้งแต่บ่าย2 โมงครึ่งนะคะเอาเป็นว่ายังไงดิฉันโทรตามให้ดีไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจะลงไปรอที่ครัวข้างล่างแล้วกันนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วผมจะลงรอรับแขกข้างล่างเลยกันทำไมยังมาไม่ถึงเนี่ย น้ำมันเนี่ยนะจ๊ะ ถ้าจะดูว่ามันเดือดได้ที่หรือยังเนี่ย ก็ให้บีบขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปนะ ถ้ามันเป็นสีเหลืองภายใน1 นาทีก็แสดงว่าเดือดแล้วจ้ะตัดไปเรื่อยๆ เอาให้ชัวร์ๆ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยค่ะ ตายแล้ว จะไปทันเหรอคะคุณเวน ฮัลโหลกลลิตาเหรอผมกำลังรีบไปนะ คิดว่าอีกประมาณ20 นาทีคงถึง ผมว่าคงไม่ทันนะครับคุณวินครับ รถติดขนาดนี้ครับ สวัสดีครับ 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 รถข้างนอกติดมากไหมครับ นิดหน่อยครับ ครับผมถ้างั้นเชิญข้างในดีกว่าครับเชิญครับ ขอค่าโดยสารด้วยครับ จัดการ คุณวินคะ นักข่าว มารอกันครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ไหน เชิญทางนี้ค่ะ มีอะไร ไงกินอาหาร อาจจะรับเพิ่มบอกเลยนะครับ อร่อยไหมครับ หอมไหมแล้วลองเนื้อหมูหรือยังไม่รู้ใครเป็นคนทำเนื้ออร่อยมากเลยอ่ะสลัดผักก็จัดสวยมากเลยอ่ะได้เกือบลืมแล้ว
ครับ ไม่ค่ะดิฉันว่าแล้วว่าคุณทักจัดการได้ งานพรุ่งนี้ว่าไง เรื่องขาดเหลือบอกนะครับ ปีใหม่เหรอ ที่ไหนที่ไหนแล้วงานพรุ่งนี้ว่าไงงานแถลงข่าวพี่วินมาแล้วครับ ใช่คุณวินหรือเปล่านะทำไมดูเด็กจังไปทำผมใหม่หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ยลองหล่อนะจริงหล่อนะไม่เหมือนกับที่เจองานครั้งที่แล้วเลยนะ แกคุยเรื่องอะไรเล่าเรื่องโจ๊กเหรอเปล่าครับ ก็คุยเรื่องอาหารจานโปรดของพี่วินไงครับ ไม่เข้าท่าเลยนะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับธนาคาร ไม่มีเรื่องอื่นจะพูดเลย เก่งจังเลยค่ะ ดูหน้าก็รู้นะคะว่านักข่าวชอบกันทุกคนเลย จริงเหรอครับ จริงค่ะ ไปดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ แล้วต้องขออภัยด้วยที่วันนี้เจ้าภาพมาสายไปหน่อย โอ้ไม่เป็นไรค่ะ คุณทักดนัยต้อนรับพวกเราดีมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยมากเลยค่ะ ใช่ครับ ถ้างั้นเชิญตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวทานอิ่มกันแล้วเนี่ยเราจะไปหาที่เงียบๆมานั่งคุยกันต่อดีกว่านะครับ ผมว่าทานไปคุยไปดีกว่านะครับคุณวิน อย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นก็ได้ครับ ถ้างั้นผมเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ คือธนาคารของเรานี่นะครับมีการกำหนดไว้ว่าช่วงหน้าเนี่ยธนาคารจะมุ่งเน้นการทำธุรกิจกับลูกค้ารายใหญ่นะครับหรือว่าโฮเซลแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับวานิชธนกิจเป็นหลักครับ พวกเราว่าคุณวินน่าจะพักจิบไวน์ทอดฟองดูรองท้องสักชิ้นก็ดีนะครับ คุณวินลองหมูกระซอสหอมดูสิคะ อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณครับพูดถึงการจัดอันดับของธนาคารนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าธนาคารของเราเนี่ย คุณวินครับคุณวิน เห็นคุณทักเล่าให้ฟังว่าที่นี่มีครัวพิเศษนะครับทำอาหารสำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะเลยจริงหรือเปล่าครับคุณวิน จริงครับ เดี๋ยวทานอาหารเสร็จแล้วขออนุญาตคุณวินลงไปดูครัวหน่อยได้ไหมคะ อันที่จริงนะครับธนาคารของเราก็มีครัวเล็กๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ ผมว่าครับผมว่านะครับเดี๋ยวทานอาหารอิ่มแล้วเนี่ยเราไปดูส่วนปฏิบัติการควบคุมระบบข้อมูลเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์จะดีกว่าไหมครับ หลังจากนั้นก็มาดูครัวกันต่อนะครับ